แต่ว่ามาฮอดเฮือนทันพายุมาแล้วอู้คันโฮมสบายดีทุกคนสบายดีอีฟซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องให้เองลาน้อยสาวลาวนี่ทุกคนสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปเทิงสวนเอื้อยทุกคนจะไปกับแม่2 คนก็คือได้ยินข่าวว่าหมากสีดาเอื้อยเป็นทุกคนพอเพิ่นไปหันประมาณเมื่อวานเมื่อซื้อนี่แหละเพิ่นไปเพิ่นกะเอามาให้เฮาซีม2 หมากโอ้เริ่มใหญ่เริ่มตึงแล้วทุกคนก็เลยว่าสิไปกับแม่หันเอาทุกอย่างหันไปหุ่มน้องทุกคนป้ามื้อนี้บรรยากาศลมโคตรดีขนาดเลยเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้าทุกคนตอนช่วงประมาณ1 โมงค่ะนะก็คือแบบแถวนี้หันมืดไปเลยแต่ว่าฝนบ่ตกทุกคนก็คือกายไปพุ่งว่าไปตกอยู่แถวใดแถวเฮาก็คือบ่ตกยังดินแห้งปกติคือเก่าแต่ว่าหักลมเย็นดีทุกคนได้ยินว่าข่าวว่าพายุสิเข้าบ่ฮู้ว่าสิมาเมื่อใดแล้วทุกคนเริ่มขึ้นไปถึงสวนกันเลยปะย่างถามแม่ทุกคนเพราะว่าแม่เฮาไปซื้อถุงยางเพราะว่าถุงยางอยู่เฮือนหันมีแต่ถุงแบบถุงใหญ่ๆนะทุกคนก็เรียกว่าอยากได้เป็นถุงน้อยเป็นสุกไปห่อนี่เขาก็มาถ่ายอ่ะพอดีมาเลยพอดีแม่มาเนี่ยย่างมันนี่หอมเห็ดปวกขนาดเลยแม่ตกฝนตกแล้วขนมไปเรื่องที่เบอร์ตาคนแบบเรื่องแรกเรื่องนะเกี่ยงเครื่องทอนเที่ยวไปเห็นแล้วทุกคนเอาไปลงน้ำเพราะฝนเสือฝนตกเตี้ยมันเป็นลูกเปิดกันสมาชิกแลนน้ำหลังโอ๊ยลูกไปให้แม่ระวังหมดเจ้าเตี้ยแลนมานี่ระวังมันมันเกลียดหลุดก็ว่าทุกคนอีโตดเด้ขึ้นรถปะขึ้นรถวะลูกให้แม่ทำรถในขี่หัวล้านเปิดแล้วเจ้าเตี้ยแลนแข็งแรงขนาดเลยทุกคนนี่แต่อีโตดเนาะไม่ได้ขี่รถพี่นะขึ้นน้ำตู้พุ่นแม่บ่ได้ขับลูกเอาบ่ขึ้นซ้ำแดนซ่าจะเปียกกับฮอดละดอกเบี้ยเพื่อนเฮียเพิ่นไปเกลืออีหยังมานี่หอยแล้วก็จอดให้ขึ้นแล้วบ่ขึ้นไปเล่นน้ำกันพุ่นว้าวขี่มาบ่ฮอด5 นาทีซ้ำก็ฮอดแล้วทุกคนแต่นี่ก็จะเป็นป่าเห็ดปวกหมดเลยชื่อว่าช่วงกินย่างเก็บเห็ดปวกอยู่แถวป่าดินี่ฮอดแล้วสวนเอ้ยขอเจาะเบิ่งหมากไม้ก่อนมีหมากหยังเป็นลักกินว้าวเตี้ยเก่งหลายเตี้ยหลายเตี้ยเก่งหลายใครตื่นก่อนทุกคนต้นติ้วแห่ๆอย่างหันเพิ่นเมื่อยแฮงเมื่อวานนี้พอเพิ่นก็ขึ้นมาตัดหญ้าได้หน่อยหนึงนะทุกคนนี่ใส่จากตัดหญ้าตัดอู้แม่นไผมาปลูกข้าวไว้นี่นะแม่แม่ปลูกข้าวอ่ะหรือว่าอ้ายเคยเขามีข้าว3 ห่วงนะทุกคนเป็นแล้วว้าวอะโวคาโดกะใกล้สิได้กินแล้วบ่ปลูกปีก่ายนี่ช่วงประมาณเดือน6นะทุกคนได้ปีปลายแล้วแม่นี่พอตัดวานนี่บ่ฮู้ว่าจากปีสิได้กินอะโวคาโดนี่จะเป็นอ้ายเคยเพิ่นจะเสียบกิ่งเนาะทุกคนเสียบกิ่งดีแม่สิดานะเห็นแล้วหน่อยหนึงต้นนี้เป็นหน่อยเดียวแต่ของยางมาหุ่มเลยแต่ว่ารู้สึก
ว่าน้องสุกแล้วเว้ย2ปลูกซีดาได้เป็นไวมี2 หน่วยอยู่พี่ซีดานะแม่เอ้ยอยู่พี่ติบ่ว่าน้องตอนเป็นหลายๆหันลนที่เบิดละนี่ทุกคนหน่วยน้อยๆเริ่มกับเกิดมาดีซีดานะเริ่มหมัดไว้ตั้งแต่น้อยๆเลย แม่ทุกอย่างมาหุ่มเลย2 หน่วยนี่น่าจะกินได้แล้วแหละป้าทุกคนเป็นไม่เป็นวะว้าวรีอยู่ไหนฮอดอยู่ได้30 หน่วยนี่นะนี่ทุกคนหน่วยนี้ก็ได้หญ้าหุ่มแหละคุณแม่ทำการเตรียมห่อเลยหักว่ะแต่ว่ายังเป็นอยู่เลยแม่น้อยๆนี่ก็สิห่อว่ะหรือว่าห่อแต่หน่วยใหญ่เจ้าเตี้ยไปเกลืออย่างมาในตัวเหม็นมาจนเบิดทุกโตเลยว่ามันกินได้แล้วว่ะตัวนี้ห่อยังว่ะนับเบิ่งเด้อว่าฮอด30 หน่วยบ่อาจจะฮอดเท่าแหละทายบ่ทันไม่อีหยังว่ามันจริงโจ้โดดอยู่เมื่อกี้นี้ฮะมาทุกคนแบ่งกันกับแม่คนละต้นแม่เอาต้นนะคะมาเอาต้นนี้แม่ใส่อันนั้นเลยกันนะบอรวมกัน2 หน่วยได้ปะใบน้ำดิอันนี้ก็ครั้งแรกเลยเกี่ยวถุงยางมาหุ่มเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นเจ้าอะไรก็กินแบบสดๆแต่ว่านอกจากแบบนี้หนอนนี่แมงเจาะเท้าหุ่มไว้แบบนี้กับสีป้องกันแมงไม้นะทุกคนแม่ลองนับเบิ่งว่าต้นนั้นมีจากหน่วยว้าวนี่ทุกคนเป็นลายอยู่ได้งาตัวนี้จนหัก2 หน่วยนะต้องได้หย่อนออกนำก็จะหักบุ้งหูสีหย่อนนะทุกคนอีแม่มาเบิ่งต้นนี้มีแต่หน่วยเป็นตะแซ่บหน่วยใหญ่ๆเลยตัวเขียวน้อยๆก้าวโยนแต่พวกพ่อฮอแต่น้ำใหญ่มากสำเหลือมแล้วเขามาฮอน้องยังสีใหญ่โตอย่างนี้นี่เพราะว่าตัวนี้ก็ยังหากับแบบมันอยู่แม่ตัวก้อนนี่กินได้ปะ ตัวนี้เอามากินได้แล้วดิเอามาซีมเบิ่งก็ได้ซีมเบิ่งหน่วยหนึ่งนี่แม่มีนมาปะให้แม่ปอกให้ซีมก่อนนี่ทุกคนต้นน้อยๆแต่ว่าหักเป็นโคตรหลายต้นนี้มันฮอด20 หน่วยคุณจะบอกซิมไหมน้องยังบ่หวานเต็มที่เพราะว่าบอลได้สุกเต็มที่เลยก็ถือว่าโอเคอยู่ฝั่งนี้หมักไปพร้อมกินไปพร้อมแม่ปอกให้กิน
หักบนนี้อันนี้แรงขาดไปได้แล้วบนนี้หักเลย สภาพเจ้าเตี้ยคุณสกปรกมากเลยค่ะแม่อัน2 หน่วยนะเอามากินอีกหน่วยหนึ่งดู แซ่บเลยอันนะมันมีหน่วยสุกกับหน่วยหนึ่งหรือว่าเอา2 หน่วย ขาเป็นอย่าง บ้านได้สุกค่ะแต่ฝนแต่แซ่บอยู่ นี้หัวกรอบดีว้าวผมเอาแครอทมาฝากอยากให้คุณได้กินเจ้าเตี้ยก็อยากมีส่วนห่วมขนาดเลยเนาะก็จะหันใจอ่อนอยู่อ่ะ โอ้กระถางกันแปดเลยนี่อะไรนี่ก็จะเป็นเขาให้คนที่เพิ่นมาเซาตัวนี้จะเป็นดินอ้ายแห่งเพิ่นเซาเฮ็ดให้รู้สึกว่าปีนี้หันเขาให้บ่งามปานใดแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ว้าก่อโคตรใหญ่เลยเจ้าเตี้ยบ่ไปผ้าได้ป้าทุกคนป้าน่าจะมีมันต้นพร้อมทุกคนเห็นยังบ่หางขาวๆแบบๆอยู่ไหนฮะแบบๆอีหยังอยู่ไหนฮะนะคนขี้ดื้อทุกคนฟ้าขึ้นมาแล้วมาแว่เบิงงัวนี่เดี๋ยวไปกับขี้ลากมาลากตะนางทุกคนของอันดินพี่น้องเพิ่นหากระอ้อมบ่ฮอดเดือนแล้วแม่เนาะมาลาก2 วักเลยนี่อยู่บอนนั้นก็ถึงหลักใหม่ๆสุดๆเลยโอ้ยแต่มันหลายทุกมือนี่หลักไปได้แนวใดเนาะไปง่ายอยู่เนาะนี่นะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อันเทคานอยู่ลุมเด้มีแต่ปลดมีแต่ตัดแล้วก็ก้อไปเลยนี่นะ กลางก็มาไปมาเป็น แม่นเพิ่นเฮ็ดแบบบ่อันนั้นปานใดนี่ทุกคนฟ้าในก็ถึกหลักจบเลยต่อไปมื้อแรงนี่ย่านมาเอาอีกโปรจักนี่ โคตรหลายเนาะแคมทางก็ยังกล้าเฮ็ดนะฝนสิตกแล้วทุกคนกลับบ้านเลยเจ้าเตี้ยบ่ให้ขึ้นทางบ่ให้ขึ้นรถเด้อเพิ่นไปเกลืออีหยังมาบ่แหละละเหม็นว้าวโอ้ยอีโตดลูกข่อยเด้ลีนหอยแหละจับกล้องถ่ายบ่ทันนะทุกคนลงรถจากแม่แล้วเขามานั่งรีถ่ายเพิ่นอยู่นี่เพิ่นแลนซ่าโอ้ยเปิดกล้องบ่ทันเพิ่นแลนกายเตี้ยเอ้ยป้าทุกคนใครแต่ว่ามาฮ้อนเฮือนทันโอ้เป็นตะย่านเนี่ยโอ้มะพร้าวโลน2 หน่วยแล้วใครแต่ว่ามาฮ้อนเฮือนทันพายุมาแล้ว
คันโฮมเอาอย่างกับโบอยูแล้วตอนนี้คันโฮมมันบางอย่างยังปิวเลยความเย็นปลาทุกคนใครจะว่ามาฮอดเหือนทันปลาลมแห้งขนาดมาฮอดถูกกับผู้ดีแบบกระถึกเลยทุกคนแรงกู้เครื่องพัดลมกับปิวอันบางง่ายกันเลยทุกคนมาเฝ้ามันตอบกันปลาลมแห้งกันนะติดกาแฟกับบ่ได้นี่สลองคิดคุณขนาดเลยวางมือสวยเนี่ยหากระล่างงานครัวลมพัดมาเมื่อกี้นี่ขี้ฝุ่นเต็มเบิดเลยพวกป่านอันล่างเลยเตรียมหักต้นพันขี้ฝุ่น มันจะจับลายไปเลยครับ ป้าทุกคนลมแห้งได้แห้งว่าถึงว่าเป็นต้นกล้วยสิหักทุกคนแต่ว่าโบก้าออกไปได้ทุกคนมึงแล้วแสบตาดิคุณป้าไปอาบน้ำให้เจ้าเปี้ยกันคนเพราะว่าจะเอาเข่าไม่เงินโบก้าตายคนอยู่นอกตัวเพื่อนนั่นเป็นคนย่านเป็นคนทะเลนเหาะอยู่แล้วว่าก่อนนี้เอาเข่ามาโบได้เป็น10 เดือนเดี๋ยวไปอาบน้ำให้เพื่อนกันมาทุกคนมาลองซีมาซิดาส่วนเอื้อยเบิ้งกินไปแล้วหอบนึงคิมินโม่ทุกคนหากัน1 เข่าคิมินโม่คือว่าล่างแล้วว่ะล่างแต่กันยังติดอยู่มาลองซิมตัวนี้น่าจะเป็นใจบัวทุกคนจะว่าน้องหันว่าได้ตื่นเต็มที่ก็เลยว่าเดี๋ยวมันบัวบุสัตว์อะไรนี่ทุกคนมันจะมีความบัวอยู่ไหมเนี่ยเราต้องโฟกัสเล็บมือนะคุณที่ทานมาส้มแบบป่นหวานปนกันส้มน้ำหวานชั้นใหญ่เต็มที่แบบตื่นเต็มที่นี่คือสีแซ่บก็ดีแซ่บคักเลยเจ้าของสวนบฮันได้ชิมแต่ว่าเขาเป็นรักกินเรียบร้อยแหละชิดอ่ะเสียบตากับฟังนั่งแก้ฟังไปมีเบิร์ดคิดว่ามีแต่บอลนี่โอ้ควรค่ะแค่ไปบุติดบอกตัวควรที่จะจับตาสำหรับคลิปนี้เขากะจะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้กะฝนตกมาแล้วฟ้าลมมาแล้วทุกคนสิเริ่มไปเฮ็ดน้ำกินแล้วแบบนี้สำหรับคลิปนี้กะจะได้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนฝากให้มาคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อทุกคนที่สำคัญทุกคนขอทุกคนบอกกดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายฝนตกแล้วทุกคนแต่ว่าเจ้าเตี้ยยังเป็นแลนรออยู่คนเลยออกไปหาเพิ่นบ่ได้ว่าสิอาบน้ำให้เพิ่นเป็นแลนรออยู่น้ำงัวคุณทุกคนเจ้าเตี้ยนะน้าสาวว่านี่เห็นมาเลยยังอาตู่อยู่เลยนี่ฝนตก
บรรยากาศโคตรดี